ำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันนะจิ้มซีฟู้ดอันนี้แล้วก็มีพริกกระเทียมแล้วก็ผักชีซอยละเอียดเอามาตำไว้เกลือกระเทียมให้แหลกก่อนนะแล้วก็เอาผักชีที่เราซอยเอาไว้ใส่ลงไปตำด้วยโอเคเสร็จแล้วเราก็มาทำก็จะใช้อัตราส่วนน้ำมะนาว2น้ำปลา1แล้วก็น้ำตาล1ที่เราโขลกไว้นี่นะใส่ฟิงแค่นี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บเลยนะคะ